ยูทูบออกมาว่าไม่นี่มาที่ดอนเนาะพายุโนอื่นเนาะโนอื่นกำลังเข้าทอดอุดรตอนนี้เนาะมาเลิกแต่เมื่อคืนนี่ตอนเที่ยงคืนถือว่าฝนตกแต่เที่ยงคืนติดต้นมาจนพอเท่าอยู่นี่เนาะห้าราคาโดยก็กินเนาะคือว่าบรรยากาศตอนนี้คือว่าพายุโนอื่นมันเข้ามาเนาะมีโนอื่นเข้ามาคือว่าตกตลอดที่ได้ตอนจนทอดตอน7 โมงเช้าฝนพายุน้อยหนึ่งตอนนี้7 โมงเช้าเนาะ7 โมงเช้าฝนก็หยุดแดดแล้วแต่ว่าฟ้ายังอึมครึมอยู่ฟ้ายังอึมครึมฟ้ายังอึมครึมที่อุดรเด้อที่อุดรวันที่19 เดือนกันยายนปี2020เนาะพายุโนอื่นเริ่มเข้าจังหวัดอุดรธานีเนาะอันนี้ตัวใจกลางเมืองอุดรคือว่าฝนตกนับแต่เมื่อคืนนี้มาเนาะจริงๆก็เริ่มแต่เมื่อวานนี่ฟ้าอึมครึมฝนฝอยตกเนาะแต่บ่ตกหลายแต่เริ่มมาเมื่อคืนนี่ตอนเที่ยงคืนเนาะหรือว่าฝนตกแห้งสมควรเนาะทั้งลมพร้อมยอดว่ามีลมเนี่ยฝนไปมาไวที่ไทยตัวเมืองอุดรเนาะจังหวัดอุดรธานีมีปัจจุบันนี้เนาะเวลา7 โมงของวันที่19 เดือนกันยายนปี2020ถือว่ามีฝนตกตลอดเนาะตกในเมื่อคืนนี่เพียงคืนถึงทอดเข้ามีนิดน้อยหนึ่งแต่ต่อนี้ก็คือว่ามีฝนตกอยู่ตลอดแสดงว่าพายุยังบอกท่านสิ้นสุดฝนนี้จะตกตื้มอีกอยู่เนาะฝนนี้ตกตื้มอยู่นี่แมนเป็นบ้านมากินเนาะคนจะขายเครื่องอยู่ตามเดิมเนาะบ้านผู้พักผู้ใดกายมาแถวนี้เนาะพักกันมากินก็ได้หรือว่าเพิ่นก็อาหารเพิ่นก็มีเนาะมีข้าวเปียกเพิ่นมีข้าวเปียกมีโจ๊กมีหลายอย่างเนาะเปียกมีโจ๊กมีไข่กระทะโจ๊กไข่กระทะแต่ไม่ค่อยว่าคนได้ขายไปขายมาห้าตัวนี้ได้ขายดีทุกวันเนาะเทียบใส่ห้านอื่นก็ถือว่าห้านตัวนี้ขายดีถือว่าห้านโจ๊กต้องเปลี่ยนรูปพระนี่บัตรเชิงที่แว่นบรรยากาศเชิงที่แว่นบรรยากาศพายุโนอื่นเข้ามาเนาะฝนตกแต่ว่าสาวอุดรของธรรมดาต้องทำมาหากินตามปกติเนาะบ่ได้ขาดที่นี้ก็ซักทางด้านผ้าฝนของบ่ได้ยุดย้อนเราจำเป็นต้องได้ทำมาหากิน
เนาะค้าขายอุปโภคบริโภคก็ต้องได้มาบริโภคอุปโภคบริโภคตลอดผู้ซื้อผู้ขายก็ต้องได้มาซื้อมาขายเนาะต้องได้มาซื้อมาขายนะนี่ตอนนี้นี่แม่นฝนฝอยยังตกอยู่เด้อที่อุดรเด้อเพราะแม่นว่าพายุหายไปได้เนาะที่กันตกมาแต่เมื่อคืนนี่เที่ยงเที่ยงคืนเมื่อคืนนี่พอดตอนเศร้าเนาะ6 โมงหยุดก็ตามแต่ก็มีฟ้าอึมครึมฝนฝอยตกอยู่ตลอดเนาะตกตลอดแน่นบรรยากาศเนาะเมืองอุดรประเทศไทยพายุโนอื่นได้เข้ามาเต็มเกียรแล้วแต่ว่ายังบ่ทันหายตายไปเรื่อเพราะว่าฝนนี้พายุฝนนี้นี่จะอาจจะอยู่คงนานทอดมื้อนี้และมื้ออื่นเนาะมื้อนี้มื้ออื่นฝนยังสิตกอยู่เนาะตามพยากรณ์อากาศที่เพิ่นเว้ามาเนาะอยู่คือว่าพายุมันจะมาตกอยู่ประมาณ2 มื้อ 2-3 มื้อเห็นให้ฟ้าอึมครึมอากาศก็เย็นที่แม่นฝนตอนนี้หยุดเช้าแล้วแต่ว่าก็ยังมีฝนปล่อยตกเล็กๆน้อยๆก็ถือคือการเฮ็ดให้ชาวอุดรได้มีการสัญจรไปมาสะดวกสบายตื้นๆเนาะถามว่าฝนตกอยู่กับแสนลำบากกลางกันพมผมบ่อยู่หรอกเพราะว่ามันมีลมแรงแล้วก็ถือว่ากลางคันโฮมกับคันโฮมฮักงอไปโตไปแล้วก็อุดรเนาะเมืองอุดรอื่นเขาเนี่ยตลาดโพสีตลาดโพสีตลาดที่ว่าใหญ่สมควรเนาะแม่ค้าสาวขายก็หลายสมควรอุดรหรือว่าพาฝนฝอยตกอยู่ไม่พอเพราะว่าฝนฝอยตกอย่างไทยรัฐบริการพันธุมเลยเนาะพันธุมมาแต่บริเวณเวลา